จิตอันราคะไม่ซึมซาบปัญญาย่อมไม่บริบูรณ์แก่ผู้มีจิตไม่มั่นคงไม่รู้แจ้งซึ่งพระสัทธรรมมีความเลื่อมใสเลื่อนลอยภัยคือความกลัวย่อมไม่มีแก่ผู้มีจิตอันราคะไม่ซึมซาบมีจิตอันโทสะกระทบไม่ได้ละบุญและบาปได้แล้วตื่นอยู่ในธรรมทุกเมื่ออธิบายความปัญญาทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระย่อมไม่บริบูรณ์แก่ผู้มีจิตไม่มั่นคงคลอนแคลนอยู่เสมอเป็นคนจับจดทำอะไรไม่จริงคนที่ทำอะไรไม่จริงก็เพราะจิตไม่มั่นคงนั่นเองในอรรถกถาท่านกล่าวหนักไปทางธรรมว่าวงเล็บเปิดเหมือนฟักเขียวตั้งไว้บนหลังม้ากรอกกลิ้งอยู่วงเล็บปิดบางคราวเป็นสาวกบางคราวเป็นอาชีวกบางคราวเป็นนิครนและบางครั้งเป็นดาบทเอาแน่นอนอะไรไม่ได้บวชก็ไม่ได้เป็นพระจริงเป็นคฤหัสถ์ก็ไม่ประกอบด้วยธรรมของคฤหัสถ์เพราะจิตมัวกลับกรอกอยู่นั่นเองจะทำความดีก็ไม่แน่ใจว่าความดีจะให้ผลจริงหรือเปล่าจึงไม่กล้าทำคงปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์และแก่ตายไปโดยไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจะศึกษาเล่าเรียนก็ลังเลไม่รู้จะจับอะไรดีจึงไม่ได้ความรู้เท่าที่ควรข้อว่าไม่รู้พระสัทธรรมนั้นท่านอธิบายว่าไม่รู้โพธิปักขิยธรรม37ประการมีสติปัฏฐาน4เป็นต้นโพธิปักขิยธรรมแปลว่าธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้คือผู้ที่จะตรัสรู้จะต้องอาศัยธรรมนี้ไปมองในแง่ธรรมดาสามัญข้อว่าผู้ไม่รู้พระสัทธรรมนั้นคือไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่รู้จักเว้นสิ่งที่ควรเว้นไม่รู้จักประพฤติสิ่งที่ควรประพฤติข้อว่ามีความเลื่อมใสเลื่อนลอยนั้นท่านแก้ว่ามีศรัทธาน้อยคือมีศรัทธาคลอนแคลนไม่มั่นคงเมื่อกระทบเหตุอันทำให้ศรัทธาถอยก็ถอยเอาง่ายๆในพระคาถาที่2ที่ว่าภัยคือความกลัวย่อมไม่มีแก่ผู้มีจิตอันราคะไม่ซึมซาบนั้นจากอธิบายต่อไปราคะนั้นคือความกำหนัดพอใจในสิ่งสวยงามโดยทั่วไปหมายถึงความกำหนัดในกามซึ่งเรียกว่ากามราคะหรือความใคร่ในการสืบพันธุ์ในการประกอบเมถุนกรรมโดยปกติจิตของมนุษย์ธรรมดาและสัตว์โลกทั่วไปย่อมซึมซาบอยู่ด้วยราคะนี้มีความกระหายอยู่เสมอเหมือนอย่างว่าคนกระหายน้ำเมื่อเห็นน้ำใสสะอาดน่าดื่มย่อมแสดงอาการอยากดื่มเช่นมองอย่างต้องการถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็จะต้องหยิบมาดื่มดับความกระหายนั้นแต่ผู้ที่ไม่กระหายน้ำไม่มีความรู้สึกกระหายซึมซาบอยู่ในความรู้สึกแม้เห็นน้ำก็เฉยไม่มีอาการว่าต้องการอยากดื่มฉันใดจิตใจที่ซึมซาบอยู่ด้วยราคะก็ฉันนั้นเมื่อเห็นวิสภาคารมสมมุติว่าเพศตรงกันข้ามย่อมแสดงความกระหายออกมาหากกระหายจัดย่อมจะหาทางบำบัดความกระหายนั้นโดยวิธีใดวิธีหนึ่งเพราะแรงกระตุ้นภายในคือความกระหายขึ้นอยู่ในระดับสูงเหมือนคนกระหายน้ำจัดจนไม่อาจยับยั้งได้ต่อไปแม้น้ำขุ่นและสกปรกก็พยายามจะดื่มเพราะเหตุที่จิตใจปกติของคนธรรมดาสามัญชุ่มหรือซึมซาบอยู่ด้วยราคะนี้เองท่านจะสังเกตว่าคนหนุ่มคนสาวเมื่อพูดถึงเพศตรงกันข้ามอันเป็นที่ตั้งแห่งราคะของตนก็มักพูดกันได้ยืดยาวไม่รู้เบื่อหน่ายคุยเรื่องอะไรอื่นมาก่อนในที่สุดก็มักจะเวียนวกมาหาเรื่องที่จิตซึมซาบอยู่คือเรื่องระหว่างเพศอันเป็นที่เกิดที่ตั้งอยู่แห่งราคะคนเมื่อยังมีราคะก็ยังมีความกลัวไปสารพัดอย่างแต่พอราคะลดลงความกลัวก็พลอยลดลงด้วยดูเหมือนในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวนักพอราคะเหือดแห้งความกลัวก็พลอยหายไปด้วยในโลกสมัยใหม่กิจกรรมบำรุงบำเรอราคะและการค้าอันเป็นไปในท่วงทำนองส่งเสริมราคะนั้นมีมากมายสุดจะพรรณนาได้กิจกรรมและการค้าเหล่านั้นดำเนินไปด้วยกำไรอันงามเพราะไปจัดทำสิ่งที่ถูกใจคนส่วนมากเข้าโดยปกติวิสัยของมนุษย์เมื่อมีความต้องการก็ย่อมต้องบำบัด เมื่อมีสิ่งเร้าก็ต้องการตอบสนองเช่นเมื่อหิวก็บริโภคอาหารกระหายก็ดื่มเป็นต้นทั้งนี้ก็เพื่อดับความกระวนกระวายทั้งทางร่างกายและจิตใจวิธีการของคนทั่วไปเป็นดังนี้แต่วิธีการของพระพุทธเจ้านั้นคือการดับความกระหายเสียเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องสนองหรือหาทางบำบัดกันบ่อยๆอันเป็นเรื่องซ้ำซากและเจืออยู่ด้วยทุกนานาประการพระพุทธเจ้าจึงส่งเสริมการดับราคะโทสะและโมหะคนบางคนอาจเห็นว่าเป็นไปไม่ได้แต่ความจริงเป็นไปได้พูดถึงการทำงานเพื่อสังคมเพื่อมนุษยชาติคนไม่มีราคะก็สามารถทำได้
และทำได้ดีกว่าคนมีราคาเสียอีกด้วยเพราะไม่มีสิ่งกวนใจให้เขวจิตใจสงบแน่วแน่อยู่ในการบำเพ็ญแต่สิ่งอันเป็นคุณประโยชน์แต่และไม่กลัวว่าผลจะเป็นอย่างไรเพราะเป็นผู้ไม่ต้องการผลเพื่อตนอันนี้ก็โยงไปถึงข้อว่าเป็นผู้ละบุญและบาปได้แล้วคำว่าผู้ละบุญและบาปได้แล้วนั้นเป็นคุณลักษณะของพระอรหันต์คนธรรมดายังต้องทำบุญบ้างบาปบ้างเพราะจิตเราต้องการทำแม้บางคนจะไม่ต้องการทำบาปแต่ต้องทำลงไปเพราะสู้แรงกระตุ้นภายในและสิ่งยั่วย้าวภายนอกไม่ไหวเมื่อทำความดีก็ต้องการผลดีตอบแทนแก่ตนทั้งหมดนี้รวมลงในข้อธรรมว่าปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารคือสภาพอย่างหนึ่งอันปรุงแต่งจิตให้ทำความดีบ้างทำความชั่วบ้างผลแห่งความดีความชั่วก็ออกมาในรูปให้สุขบ้างทุกข์บ้างในการทำการพูดต่างๆนั้นคนสามัญมีเจตนาให้เกิดผลแก่ตนเป็นเบื้องต้นต่อไปก็ให้เกิดผลแก่คนอื่นความหวังอันนี้จะว่าเป็นความเห็นแก่ตัวก็ได้เพราะหวังความสุขเข้าตัวแต่พระอรหันต์ท่านมีบุญเต็มเปี่ยมแล้วไม่ต้องการบุญอีกบาปนั้นท่านไม่ทำอย่างเด็ดขาดบุญท่านก็ไม่ต้องการอีกแล้วบาปท่านก็ไม่ทำแล้วเพราะฉะนั้นจึงได้นามว่าผู้ละบุญและบาปได้จิตอันประกอบด้วยความกลัวไม่มีแก่ท่านผู้เช่นนั้นท่านเป็นผู้ตื่นแล้วจากความหลับเพราะกิเลสตื่นอยู่เป็นนิจด้วยธรรมความกลัวเป็นมารร้ายทำลายความสุขของบุคคลความกลัวเช่นนั้นไม่มีแก่พระอรหันต์ความกลัวเกิดขึ้นในใจคนเมื่อใดเมื่อนั้นความสงบสุขก็หายไปทันทีมีแต่ความทุกข์ความกังวลเข้ามาแทนที่เหมือนเมื่อแสงสว่างหายไปความมืดก็คืบคลานเข้ามาทำฝ่ายกุศลอันพระพุทธองค์ทรงแสดงในที่นี้คือความเป็นผู้มีจิตมั่นคงการรู้แจ้งพระสัทธรรมความเลื่อมใสอันดีความเป็นผู้มีจิตปราศจากราคะปราศจากโทสะและการละบุญบาปได้พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาตรัสเพราะปรารภพระจิตตหัตถ์ผู้บวชศึกอยู่ถึง6 ครั้งมีเรื่องย่อดังต่อไปนี้เรื่องพระจิตตหัตถ์จิตตหัตถ์เป็นชาวเมืองสาวัตถีวันหนึ่งโคหายเที่ยวหาโคอยู่ในป่าพบโคในเวลาเที่ยงแล้วต้อนมันเข้าฝูงรู้สึกหิวจึงเข้าไปสู่วิหารอันเป็นที่อยู่ของภิกษุแห่งหนึ่งด้วยหวังว่าจะได้อะไรกินบ้างพวกภิกษุเห็นเขาหิวมาจึงให้อาหารที่เหลือจากฉันเวลานั้นภิกษุมีอาหารเหลือเฟือมากเพราะลาภสักการะอาศัยพระบารมีของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเมื่อเขากินอาหารเสร็จแล้วจึงถามพระว่าท่านผู้เจริญวันนี้พระคุณเจ้าไปกิจนิมนต์มาหรือไม่เลยอุบาสกวันนี้ไม่มีกิจนิมนต์กระผมเห็นมีอาหารเหลือเฟือมากวันธรรมดาก็มีฉันอย่างนี้เสมอพระตอบเขาฟังแล้วคิดว่าเราตื่นแต่เช้าทำงานทั้งวันก็ไม่ได้อาหารประณีตอย่างที่เหลือจากพระในวันนี้เราจะเป็นเครือขัดทำไมบวชดีกว่าดังนี้แล้วขอบวชกับภิกษุเมื่อบวชแล้วได้ตั้งใจปฏิบัติดีต่อภิกษุทั้งหลายจนเป็นที่รักใคร่ของภิกษุผู้ร่วมพรหมจรรย์ได้อาศัยลาภสักการะที่เกิดขึ้นไม่นานนักสรีระของท่านก็อ้วนท้วนขึ้นเวลานั้นพระจิตตหัตถ์เคยแต่งงานมาแล้วภรรยาก็ยังอยู่จึงคิดถึงภรรยาและสึกออกไปเมื่อไปทำงานหนักเข้าก็สู้ผอมอีกจึงมาหาพระขอบวชพระก็บวชให้เขาบวชศึกอยู่อย่างนี้ถึง6 ครั้งขณะนั้นภรรยาของมีครรภ์วันหนึ่งกลับจากทำงานในป่าวางเครื่องไถเครื่องใช้อย่างอื่นเข้าไปในเรือนด้วยคิดจะเอาผ้ากาสายะไปบวชอีกบังเอิญได้เห็นภรรยานอนหลับอยู่ผ้านุ่งของเธอหลุดลุ่ยน้ำลายไหลออกจากปากกรนดังคลืดปากอ้าอาการนั้นปรากฏแก่จิตตหัตถ์เหมือนศพที่ขึ้นพองเขาคิดว่าสรีระนี้ไม่เที่ยงหนอเป็นทุกข์หนอเราบวชมามากมายหลายครั้งแล้วแต่เพราะอาศัยสรีระนี้จึงต้องสึกออกมาเนืองๆเราจะออกบวชแล้วไม่กลับมาอีกเขาฉวยผ้ากาสายะได้เอาคาดพุงแล้วลงจากเรือนเดินก้มหน้าไปแม่ยายของเขาอยู่บนเรือนอันติดต่อกันเห็นอาการของจิตตหัตถ์แล้วประหลาดใจจึงเข้าไปดูในเรือนเห็นลูกสาวนอนหลับอยู่ด้วยอาการนั้นจึงปลุกให้ตื่นขึ้นตีลูกสาวแล้วกล่าวว่านางชั่วชาติลุกเสียทีเถิดผัวของเองไปแล้วมัวนอนกรนอยู่นี่แหละคราวนี้เขาจะไม่กลับมาลูกในท้องของเองก็มีจะทำอย่างไรลูกสาวโกรธแม่เหมือนกันไล่ให้แม่ออกไปเสียพลางกล่าวว่าแม่ออกไปซะเถอะ
เขาจะไปข้างไหนอีก2-3 วันก็กลับมาเองแหละนายจิตหัตถ์ออกจากบ้านบ่นพึมพำไปด้วยว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ขณะเดินไปนั่นเองได้บรรลุโสดาปัตติผลเขาถึงวิหารก็ขอบวชแต่พระทั้งหลายเอื้อมระอากับการบวชของเขาเต็มทีแล้วจึงกล่าวว่าจิตหัตถ์พวกเราบวชให้ท่านไม่ได้อีกแล้วความเป็นสมณะของท่านไม่มีประโยชน์อะไรเลยท่านบวชศึกจนหัวเหมือนหินรับมีดแล้วแต่จิตหัตถ์ก็ว้าวอนไม่ได้ท้อถอยว่าขอบวชอีกครั้งเดียวเท่านั้นขอให้อนุเคราะห์ด้วยเถิดในที่สุดพระก็บวชให้อีกนับเป็นครั้งที่7ในการบวชครั้งนี้เขามีความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่สึกอีกและก็สมความตั้งใจเขาได้สำเร็จอรหันต์ภายใน 2-3 วันเท่านั้นความที่เคยเป็นคนโลเลเมื่อถึงคราวจริงเข้าก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อดังนั้นเมื่อเห็นพระจิตหัตถ์บวชนานวันไปหน่อยเพื่อนภิกษุด้วยกันจึงถามเชิงล้อเลียนว่าจิตหัตถ์ยังไม่ถึงวันสึกอีกเลยทำไมครั้งนี้จึงชักช้าอยู่เล่าพระจิตหัตถ์ตอบว่าเมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้ามีความเกี่ยวข้องอยู่แต่บัดนี้ข้าพเจ้าตัดความเกี่ยวข้องนั้นได้แล้วต่อไปนี้ข้าพเจ้าไม่ต้องไปอีกแล้วความเกี่ยวข้องนั้นพระจิตหัตถ์หมายถึงกิเลสเครื่องเกี่ยวข้องภิกษุทั้งหลายเข้าใจว่าพระจิตหัตถ์พูดอวดผลจึงไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบพระพุทธองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายจิตหัตถ์บุตรของเราไปมาอยู่ในขณะที่ยังไม่รู้พระสัทธรรมจิตยังไม่มั่นคงบัดนี้บุตรของเราละบุญและบาปได้แล้วดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าอนะวัตถิตะทิจิตตัสสะสัทธมังอวิชชานโตเป็นอาทิมีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้วแต่ต้นต่อมาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่าผู้มีอายุทั้งหลายขึ้นชื่อว่ากิเลสนี้หยาบนักกุลบุตรพูดถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์เห็นป่านนี้กิเลสยังให้มัวมองได้ทำให้ต้องบวชถึง7 ครั้งศึกถึง6 คนพระศาสดาเสด็จมาสดับคาถานั้นแล้วตรัสว่าถูกแล้วภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่ากิเลสนี้เป็นของหยาบนักหากกิเลสเป็นตัวตนแล้วไซจักรวาลนี้ก็แคบไปพรหมโลกก็ต่ำไปไม่พอบรรจุกิเลสได้เลยกิเลสนี้เองสามารถทำบุรุษอาชาไนย์ผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาแม้เช่นเราให้มัวหมองได้ไม่ต้องกล่าวถึงคนเหล่าอื่นเราอาศัยข้าวฟ่างและลูกเดือยเพียงครึ่งทนานและจอบเหี้ยนอีกอันหนึ่งต้องบวชแล้วศึกถึง6 หนในการไรเล่าพระเจ้าข่าเธอทั้งหลายจะฟังหรือพระเจ้าข่าถ้ากระนั้นเธอทั้งหลายจงฟังพระศาสดาได้ตรัสเล่าเรื่องในอดีตของพระองค์ดังนี้ในอดีตการบุรุษผู้กุฏทาลบัณฑิตในกรุงพาราณสีบวชเป็นนักพรตภายนอกพระพุทธศาสนาอาศัยอยู่ณหิมวันตประเทศ8 เดือนพอถึงฤดูฝนแผ่นดินชุ่มชื้นเขาคิดว่าในเรือนของเรามีข้าวฟ่างและลูกเดือยอย่างละครึ่งทนานและจอบเหี้ยนอีกอันหนึ่งเราพอทำการเพาะปลูกได้อย่าให้ข้าวฟ่างและลูกเดือยต้องเสียไปเลยดังนี้แล้วสึกออกมาเพาะปลูกทำรั้วไว้เมื่อเมล็ดพืชแก่ก็เก็บเกี่ยวแล้วเก็บไว้ทำพันธุ์ทนานหนึ่งนอกนั้นได้บริโภคแล้วได้ออกบวชอีก8 เดือนเมื่อฤดูฝนมาถึงแผ่นดินชุ่มชื้นก็คิดอย่างนั้นอีกสึกอีกทำอยู่เช่นนี้7 ครั้งในครั้งที่7เกิดสังเวชสลดใจจึงคิดว่าเราควรทิ้งข้าวฟ่างลูกเดือยและจอบเหี้ยนในที่ใดที่หนึ่งอันจะหามันไม่เจออีกเห็นว่าควรทิ้งในแม่น้ำคงคาแต่ถ้าเห็นอยู่อาจลงงมเอาในการภายหน้าต้องทิ้งโดยวิธีที่จะไม่เห็นมันบัณฑิตจอบเหี้ยนเอาผ้าห่อข้าวฟ่างและลูกเดือยแล้วเอาพันเข้ากับจอบจับด้ามจอบเวียนเหนือศีรษะ3 รอบแล้วหลับตาเวียงไปในแม่น้ำคงคาลืมตาขึ้นเหลียวดูไม่เห็นที่ตกจึงเปล่งเสียงดังขึ้น2 ครั้งว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว ขณะนั้นพระเจ้ากรุงพาราณสีเสด็จกลับจากปราบปัจจันตชนบทให้ปลูกค่ายพักที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาเสด็จลงแม่น้ำเพื่อทรงสนานพระวรกายทรงสดับเสียงนั้นไม่พอพระทัย
เพราะว่าโดยปกติเสียงว่าชนะแล้วชนะแล้วย่อมไม่เป็นที่พอพระทัยของพระราชาพระองค์เสด็จเข้าไปหาบุรุษนั้นตรัสถามว่าเราทำการย่ำยีศัตรูมาเดี๋ยวนี้ด้วยเข้าใจว่าเราชนะแล้วท่านร้องว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วหมายความว่าอะไรกุทาลบัณฑิตทูลว่าพระองค์ทรงชนะพวกโจรภายนอกความชนะของพระองค์อาจกลับแพ้ได้ส่วนข้าพระองค์ชนะโจรภายในคือความโลภแล้วจักไม่กลับแพ้อีกการชนะโจรภายในคือความโลภดีกว่าการชนะโจรภายนอกดังนี้แล้วกล่าวคาถาย้ำว่าความชนะใดกลับแพ้ได้ความชนะนั้นยังไม่ดีส่วนความชนะใดไม่กลับแพ้อีกชัยชนะนั้นดีขณะนั้นเองท่านมองดูแม่น้ำคงคายังกสินมีน้ำเป็นอารมณ์คือใช้อาโปกสินให้เกิดขึ้นแล้วบรรลุคุณพิเศษแล้วลอยขึ้นสู่อากาศพระราชาทรงเลื่อมใสขอบรรพชาพร้อมทั้งไพร่พลพระราชาอื่นๆในแคว้นใกล้เคียงทรงสดับเรื่องราวแล้วเสด็จออกมาบวชตามถึง7 พระองค์พระศาสดาตรัสในที่สุดว่าภิกษุทั้งหลายกุฏาลบัณฑิตในการนั้นคือเราในบัดนี้ขึ้นชื่อว่ากิเลส